สหรัฐตอบโต้การเยือนเวียดนามของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียเมื่อวานนี้โดยทันทีโดยหลังการเยือนไม่กี่ชั่วโมงสหรัฐประกาศว่านายแดเนียล คลีเทนบริงนักการทูตชั้นนำประจำภูมิภาคเอเชียตะวันออกจะเยือนเวียดนามในวันที่ 21 และ 22 มิถุนายนนี้เพื่อเน้นย้ำถึงความมุ่งมั่นของสหรัฐในการทำงานร่วมกับเวียดนามเพื่อให้แน่ใจว่าภูมิภาคอินโดแปซิฟิกเป็นพื้นที่แห่งเสรีภาพและเปิดกว้างการเดินทางเยือนเกาหลีเหนือและเวียดนามของปูตินถูกมองว่าเป็นการแสดงความท้าทายชาติตะวันตกและการที่เวียดนามต้อนรับการเยือนของปูตินถูกสหรัฐวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงว่าผู้นำรัสเซียไม่ควรมีที่ยืนขณะที่ยังคงรุกรานยูเครนในการแถลงข่าวประจำวันจอห์น เคอร์บี้โฆษกความมั่นคงสหรัฐกล่าวเมื่อถูกถามว่าปูตินจะขอการสนับสนุนจากเวียดนามในการทำสงครามยูเครนหรือไม่เขาตอบว่าสหรัฐคาดหวังว่าเวียดนามจะยังคงปฏิบัติตามหลักการของสหประชาชาติในการเคารพบูรณภาพแห่งดินแดนและเน้นย้ำถึงการที่สหรัฐได้ยกระดับความสัมพันธ์กับเวียดนามในปี 66และยังคงมุ่งเน้นไปที่การกระชับความสัมพันธ์ให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นขยายขอบเขตให้กว้างขึ้นเพื่อผลประโยชน์ร่วมกันทั้งสองประเทศและต่อภูมิภาคปัจจุบันสหรัฐกลายเป็นตลาดส่งออกอันดับต้นๆของเวียดนามและกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐกล่าวในการประกาศการเยือนของนายคลีเทนบิงว่าการเยือนของเขาจะเป็นการยืนยันอีกครั้งว่าสหรัฐสนับสนุนเวียดนามที่เข้มแข็งเป็นอิสระมีความยืดหยุ่นเจริญรุ่งเรืองและตอกย้ำความมุ่งมั่นอันแข็งแกร่งของสหรัฐในการดำเนินการความร่วมมือทางยุทธศาสตร์ที่ครอบคลุมระหว่างสหรัฐกับเวียดนามทั้งนี้คลีเทนบริงเคยดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำเวียดนามตั้งแต่ปี 60 ถึง 64 เคยสร้างคลิปแรปอวยพรวันตรุษจีนถ่ายทำที่เวียดนามเมื่อปี 64 ที่กลายเป็นไวรัลดังมาแล้วสำหรับการเยือนเวียดนามของปูตินมีการลงนามในข้อตกลงต่างๆหลายสิบฉบับโดยสำนักข่าวแทสของรัสเซียได้รวบรวมข้อตกลงที่ลงนามระหว่างทั้งสองประเทศและแถลงการสำคัญของผู้นำทั้งสองเช่นความร่วมมือในด้านนิวเคลียร์การลงทุนการศึกษารัสเซียและเวียดนามลงนามในเอกสารเกี่ยวกับความร่วมมือในด้านการศึกษาระดับอุดมศึกษาตลอดจนข้อตกลงระหว่างมหาวิทยาลัยของสองประเทศอีกทั้งมีการลงนามบันทึกข้อตกลงเกี่ยวกับการกำหนดการก่อสร้างศูนย์วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนิวเคลียร์ในเวียดนามซึ่งเกี่ยวข้องกับโรซาตอมบริษัทพลังงานนิวเคลียร์ของรัฐบาลรัสเซียและความร่วมมือในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในห้องปฏิบัติการเพื่อต่อสู้กับโรคระบาดส่วนด้านการค้าประธานาธิบดีรัสเซียชี้ให้เห็นถึงแนวโน้มเชิงบวกในความร่วมมือทางเศรษฐกิจทวิภาคีซึ่งใน3เดือนแรกของปีนี้การค้าระหว่างการเพิ่มขึ้น1 ใน 3จาก3เดือนแรกของปีที่แล้วอีกทั้งปูตินกล่าวว่าการทำธุรกรรมด้วยสกุลเงินรูเบิลรัสเซียและดองของเวียดนามคิดเป็นสัดส่วนมากกว่า 40% ของข้อตกลงการค้าทวิภาคีและปริมาณเพิ่มขึ้นเกือบ 60% ในไตรมาสแรกและประกาศส่งเสริมการท่องเที่ยวส่วนประเด็นความมั่นคงและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศทั้งสองฝ่ายแสดงการสนับสนุนความร่วมมือด้านความมั่นคงโดยยึดหลักการไม่ใช้กำลังและการระงับข้อพิพาทอย่างสันติซึ่งจะไม่มีที่ยืนสำหรับกลุ่มการเมืองและทหารที่ต้องการแทรกแซงและประเทศทั้งสองจะยืนหยัดปกป้องหลักการกฎหมายระหว่างประเทศหลักอธิปไตยและการไม่แทรกแซงกิจการภายในของรัฐอื่นๆตลอดจนความพยายามในการเสริมสร้างความร่วมมือในเวทีโลกสุดท้ายปูตินกล่าวว่ารัสเซียและเวียดนามตกลงที่จะทำงานร่วมกันเพื่อค้นหาวิธีเอาชนะความยากลำบากที่เกิดจากสถานการณ์ทั่วโลกโดยเวียดนามเป็นหนึ่งในหุ้นส่วนที่น่าเชื่อถือที่สุดของรัสเซียโดยมีความสัมพันธ์อันยาวนานซึ่งยืนหยัดมายาวนานในทางกลับกันโตเลิมประธานาธิบดีของเวียดนามกล่าวว่ารัสเซียและเวียดนามตัดสินใจงดเว้นการลงนามข้อตกลงใดๆกับประเทศที่3ที่อาจทำลายเอกราชและอธิปไตยของทั้ง2ประเทศมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ